วีรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่สวยมากๆแล้ววีรู้สึกเป็นเพลงที่ฟังแล้วเห็นแบบภาพดาวระยิบระยับจริงๆแต่ว่าในวันที่อัดเพลงวันนั้นอ่ะมันมีโมเมนต์ที่วีค่อยๆรู้สึกไปกับเนื้อเพลงเรารู้สึกว่าเราจินตนาการออกว่าแบบไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เป็นอย่างไรไม่ได้คาดหวังไปมากมายมันคือการที่ตัวละครเข้าไปอยู่ในคุกอ่ะมันดูสิ้นหวังมันดูจะไม่มีความหวังแล้วการได้พบคนคนหนึ่งเข้ามาที่อยู่ๆก็เป็นเหมือนแสงเล็กๆให้ในชีวิตอ่ะมันน่าจะใจฟูและมีความหวังมากๆแล้วเราก็ตีความแบบนั้นแล้วก็ค่อยๆถ่ายทอดเพลงด้วยความรู้สึกนั้นออกมาค่ะเพลงเนี้ยมันแบบเข้าร่องเรามากแล้วก็วีชอบอะไรแบบนี้ตอนที่ออกมาเราก็รู้สึกอุ๊ยคนเหมือนก็เฮ้ยเพลงอะไรชอบนะอะไรเงี้ยในตอนที่มันออกมาคือซีรีส์มันยังไม่ได้ออก 100% ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมันก็เป็นจุดเล็กๆที่คนเริ่มให้ความสนใจแต่ว่ามันกำลัง keep rolling ไปพร้อมๆกับซีรีส์กำลังค่อยๆเติบโตไปพร้อมกับตัวละครแคลร์เบลในตอนนี้อยู่จริงๆคือส่วนตัวเราอ่ะชอบเพลงนี้อยู่แล้วคือพี่แอมเขาเขียนเพลงใครๆก็รู้ว่าพี่แอมเขียนเพลงเพราะอ่ะพี่แอมตีโจทย์มาเป็นเพลงเนี่ยพี่แอมคิดจากอะไรครับก็คิดว่าถ้าเราอยู่ในคุกใช่ไหมก็คิดว่าสมมุติเราเป็นคนที่อยู่ในคุกเราจะรู้สึกว่าเราไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเราจะไม่เห็นฟ้าอะไรแบบนี้แต่จริงๆมันเห็นนิดนึงเนาะแต่ว่าจริงๆมันเห็นพี่รู้สึกว่าภาพในหัวคือมันจะเหมือนเราอยู่ในที่ที่แบบมันอึดอัดมันแบบมันไม่เห็นท้องฟ้าเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันมีคนคนนึงเข้ามามันกลับทำให้เรารู้สึกเหมือนเราเห็นแสงอะไรแบบนี้ก็เลยตีความว่าถ้าเป็นภาพที่แบบเห็นภาพชัดก็น่าจะเทียบกับดาวแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนแบบถ้าเราอยู่คุกจริงตอนกลางคืนเราคงไม่ได้เห็นดาวเพราะว่ามันต้องเข้าห้องขังไปใช่แต่อันเนี้ยคือแบบเหมือนมันไม่มีดาวอยู่จริงในคุกแต่เราเห็นดาวในนั้นเพราะเรามีความรักตอนฟังครั้งแรกผมน้ำตาซึมเลยนะเพลงอะชอบเพลงมากเลยมันรู้สึกเป็นเพลงแบบเศร้ามากๆแบบเหมือนดาวมากแต่ว่ามันก็ยังมีแสงเล็กๆที่แบบนั่นแหละเป็นเพลงให้ความหวังแล้ววันนี้การทำงานกับ Violet Voltier เป็นไงบ้างคุณเคยพูดไปสิคุณเคย เจอบ่อยเป็นคนบีฟละเอียดก็จะคุยกับวีเยอะก็เลยไม่ได้กังวลมากในเพลงนี้ค่ะแต่ว่าแค่แบบเราก็แอบส่งให้วีเช็คเนาะว่าโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วฟังวันนี้แล้วเป็นไงวันนี้เป็นไงมันก็โอเคมันก็คือพี่เข้าใจว่าวีเป็น perfectionist เวลาที่วีอัดเสียงตัวเองเขาละเอียดมากเขาจะแบบว่าตรงเนี้ยมันมีอะไรที่เขาไม่ชอบนิดนึงเขาก็จะเอาใหม่โทษนะฉันละเอียดมากยีเจคนนี้เหมือนกันยีเจคนนี้หนักกว่าฉันอีกค่ะยีเจคนนี้ละเอียดมากคือส่วนตัวแค่รู้สึกว่าพอมีพี่แอมอุ่นใจละมันจะเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องใช้สมองเยอะมากแล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่ควรเครียดปล่อยใจปล่อยใจไหลๆแล้วมันก็ออกมาได้อยู่คือว่าแบบเหมือนเราถ้าเราทำงานนักร้องที่เก่งเราต้องใจแข็งเราต้องใจแข็งว่าเดี๋ยวหนึ่งกล้องกลัวแล้วไม่ต้องเอามันเหมือนฟังร้องมามันเหมือนได้แล้วแต่ว่าเราต้องใจแข็งไปอีกว่าเราต้องจับผิดว่าได้อีกไหมอย่างเงี้ยซึ่งเนี่ยก็ทำแบบนั้นเมื่อกี้มันเลยแบบมันเลยมีความเลือกนู่นเลือกนี่กันอยู่ใช่ค่ะแต่ว่าที่เลือกมาเสร็จแล้วเราก็พอใจเราพอใจค่ะโมเมนต์ที่เราเห็นฉากเนี้ยแล้วเราได้ฟังกับเพลงเราก็ว่ะมันเห็นภาพเพลงชัดยิ่งขึ้นเพราะว่าพอแบบมายืนสำรวจแล้วก็จะเห็นว่าแบบเขามีวาดรูปอยู่ข้างๆเขียนถึงกันอยู่หรือแม้กระทั่งแบบมีการพับดาวคือเอาตรงนะไอ้การพับดาวใส่โหลอะแวบแรกไม่ได้คิดถึงว่าแบบเหมือนเธอเป็นดวงดาวแบบก็แค่คิดว่าบุคคลคนนั้นแต่พอมันมีเป็นว่าเหมือนเราพับดาวให้กันอยู่มันเพลงมันยิ่งมีความหมายและมีน้ำหนักขึ้นมาในสตอรี่ของแคลร์เบลขึ้นไปอีกตอนที่เห็นฉากคือมันก็ยกมาแค่ส่วนหนึ่งอะเนาะเราก็รู้ว่าแหละแบบดูออกแหละว่ามันน่าจะเป็นห้องที่แคลร์เบลอยู่ด้วยกันแล้วเราก็รู้สึกว่าในห้องแคบๆเนี้ยที่มันห้องมืดๆเย็นๆห้องขังอะแบบมันน่าจะโดดเดี่ยวมากๆในวันหนึ่งที่มันมีคนนึงเข้ามาอยู่ข้างๆเราไม่ว่าจะในฐานะอะไรอะเป็นเพื่อนคนนึงเป็นคนที่เราแคร์มากขึ้นเรื่อยๆสำคัญกับเรามากขึ้นเรื่อยๆมันทำให้เรามีเป้าหมายและดูมีหวังขึ้นมาในห้องที่มันเย็นขึ้นมันดูเป็นโลกเล็กๆของเราสองคนที่มัน
มันปลอดภัยได้ คือจริงๆมีคุยกับพี่เต๋อไว้บ้างค่ะว่าเราจะ execute สิ่งนี้ออกมายังไงแล้วพี่เต๋อบอกว่าพี่มีไอเดียหนึ่งคือพี่เต๋ออยากให้พี่วีเขามีเลขเป็นเลข0000ก็คือหนูก็เลยไปตีความแหละว่ามันควรจะเป็นเวไหนก็เลยคิดว่า0000คือคนที่ไม่มีอยู่จริงอะหรือว่าพี่วีเป็นวิญญาณไปเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย MV นี้เลยอยาก treat พี่วีเป็นเหมือนวิญญาณในคุกที่คอยดูแคร์เบลอยู่ห่างๆเหมือนเป็นคนดูเราเพราะว่าเฟสแรกเป็นเฟสที่พี่วีหรือวิญญาณตัวเนี้ยไม่มองไม่เห็นถึงความหวังในที่แห่งนี้แต่พอระหว่างทางที่พี่วีสัมผัสกับคนสองคนนี้ระหว่างทางที่คนดูเรื่องแคร์เบลเขาก็จะรู้สึกถึงความหวังขึ้นไปอีกอยากเป็นแขกรับเชิญของเรื่องนี้แต่ไม่ทันแล้วมาช้าไป วันนี้ก็เลยมาเป็นนักโทษคนแรกของที่นี่เบอร์0000ฝากเพลงนี้นะคะ Starlight นะคะประกอบซีรีส์เรื่อง Claire Bell นะคะวิเชื่อว่าเพลงนี้ไม่ได้เล่าเรื่องแค่ตัวละคร Claire Bell วิว่ามันเป็นเพลงของทุกคนได้ในวันที่คุณสิ้นหวังแล้วการที่คุณมีใครหรือมีอะไรเข้ามาทำให้คุณมีหวังมันจะทำให้โลกคุณสว่างขึ้นมาได้จริงๆแล้ววิว่ามันเป็นสิ่งที่ relate ได้ไม่ยากเพราะฉะนั้นไปฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะคะแล้วก็อย่าลืมไปดูซีรีส์ Claire Bell ด้วยนะคะบอกเลยว่าเป็นซีรีส์ที่ไม่ได้แค่โรแมนติกแต่มันถ่ายทอดอะไรหลายๆอย่างออกมาอยากให้ไปดูกันเยอะๆค่ะน้องๆน่ารักมากด้วยค่ะ My starlight, you're in my life. Can't take